ตู้วนแล้วนะตู้ยังวนแล้วนะครับยังตีตู้วนแล้วครับนี่ครับทางนี่ทางนี่ทางนี่ครับทางช่างตาลจัดให้ทำการล่องตู้ซื้อๆครับยังพอนแล้วครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับพยายามจนหมดปัญญาได้เวลาก็น่ารักกันยืนเท่าไรก็ยิ่งทำให้เธอนั้นลำบากใจในเวลาที่เธอมองกันบอกอะไรกับฉันมากมายความอึดอัดมันฟ้องใจไม่มีเธอเป็นอย่างเดิมต่อให้เธอสิพวกเรามีรังให้ตายคงได้แค่ตรวจยิ่งห้ามเท่าไรยิ่งยื้อแค่ไหนยิ่งเห็นแก่ตัวภูมิใจแล้วเนาะแล้วเนาะ ให้ผมบอกอ๋อครับ